หลังจากที่ได้รับชมการปั้นโมเดลตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตให้ดูว่าเราจะมีวิธีการเตรียมไฟล์ Low Poly ยังไงเพื่อให้สามารถนำไปเบกเอาดีเทลจาก High Poly มาใส่ได้ในโปรแกรม Substance Painter นะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะเอาโมเดล Low Poly นะครับตัวนี้ที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับกับโมเดล Low Poly นะครับที่ผมมีการ Optimize นะครับเพื่อทำให้shading เนี่ยมันดีขึ้นนะครับหรือว่าพยายามนะครับป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อเรานำไปเบกในโปรแกรม Substance Painter นะครับขั้นแรกนะครับ ถ้าหากเราไม่มีการต่อเส้นนะครับเพิ่มเติมนะครับและเราใส่นะครับตัวtriangulate modifier ลงไปเลยนะครับเพื่อให้มันทำนะครับ triangulate auto นะครับจะเห็นได้ว่านะครับในบางจุดนะครับตัว edge นะครับมันมีการต่อลากยาวไปนะครับตาม vertices ที่มีอยู่ในโมเดลชิ้นนั้นๆนะครับ หมายความว่านะครับในบางครั้งนะครับ Edge ตัวนี้เนี่ยมันมีความหนาแน่นมากเกินไปอาจจะนะครับอาจจะทำให้เกิดปัญหาshading ได้นะครับฉะนั้นนะครับถ้าเราต้องการให้ shading ออกมามีปัญหาน้อยที่สุดนะครับเราควรที่จะพยายามเฉลี่ยนะครับจุด vertices เนี่ยเพิ่มขึ้นมาบ้างอย่างเช่น ผมอาจจะเพิ่มตรงนี้เห็นไหมครับมันก็จะเฉลี่ยนะครับตัวจุด Edge เนี่ยที่มันจะไปเชื่อมได้ดียิ่งขึ้นประมาณนี้ผมทดสอบให้ดูอ่าแล้วก็ผมจะทำการ Copy Modifier ไปใส่จุดอื่นอันนี้ก็เหมือนกันนะครับลองมาดูนะครับอย่างเงี้ยเวลาถ้ามัน Triangulate เนี่ยมันไปความหนาแน่นตรงจุดนี้บางครั้งผมอาจจะเจอว่าผมเบกรายละเอียดลงไปแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดเป็นคลื่นขึ้นมานะครับเราก็สามารถกระจายได้นะครับให้มันมาต่อตรงนี้บ้างนะครับแล้วเราก็ดูว่าshading มันมีปัญหาอะไรไหมและอีกอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยถ้าเราใช้ Mark Sharp นะครับในส่วนที่ถ้าเราไม่อยากให้ตรงนี้เนี่ยมันเกิดเป็นเนี่ยshading มันเบรกนะครับเราต้องเอา Mark Sharp ออกนะครับเราต้องคอยเช็กนะครับว่าจุดไหนเนี่ยที่ shading มีปัญหาอันนี้คือหลักการในการเตรียม low poly นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงจำนวน triangle นะครับว่าเราจะ optimize ให้มันลงได้มากขนาดไหนให้เราดูอันดับแรกดู shading ก่อนนะครับถ้ามันไม่มีปัญหาเราก็สามารถลงไปทำจุดอื่นได้อีกนะครับเนี่ยผมเฉลี่ยออกมาเราก็ดูตรงไหนเนี่ยที่มันมีความหนาแน่นของ Edge เยอะเนี่ยถ้าอย่างตัว Flat Surface อย่างงี้อาจจะไม่จำเป็นนะครับเดี๋ยวผมเปิดเทียบให้ดูโมเดลอีกตัวหนึ่งข้างๆแล้วกันตัวนี้นะครับผมจะเดี๋ยวผมปิดตัวนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะปิด Triangulate Modifier เพื่อให้เห็นว่าผมเชื่อมยังไงนะครับจะเห็นได้ว่าผมมีการเฉลี่ยมันออกไปแล้วอย่างนี้ให้มันเฉลี่ยได้ดีขึ้นให้มันออกมาดูดีที่สุดนะครับเวลาเราเปิดนะครับ Triangulate Modifier มันก็เหมือนกับการที่เราทำเป็น Quad Base เนี่ยเวลามัน Triangulate เนี่ยมันจะทำได้ดีกว่านะครับแต่ไม่อันนี้ไม่จำเป็นเสมอไปนะครับจะดูว่าไอ้ตัว Topology เนี่ยของเวลาทำ Triangulate แล้วเนี่ยมันดูคลีนกว่านะครับตรงนี้ออาจจะไม่ต้องทำแบบผมก็ได้เพราะว่าความหนาแน่นมันเยอะเกินไปอาจจะเพิ่มแค่นิดเดียวนะครับ
เพื่อลดนะครับเปรียบเทียบนะครับผมทำ triangulate ของโมเดลตัวนี้เนี่ยมันจะขึ้นมาถึง11,000นะครับแต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวนี้ locally จะมีแค่6,500เท่านั้นนะครับเราต้องพิจารณาดูว่าอันไหนที่เป็นเป้าหมายของเรานะครับ เมื่อเตรียมไฟล์เสร็จแล้วเราต้องทำ Triangulate ในโปรแกรม Blender ก่อนทุกครั้งเพราะว่าถ้าเรา Export ไฟล์ออกไปนะครับแล้วเราโยนเข้าโปรแกรมอื่นเนี่ยบางทีมันทำ Triangulate มาให้ได้ไม่ดีเท่ากับที่เราทำเองนะครับอันนี้เป็นข้อที่ควรต้องจำเอาไว้นะครับ ในส่วนของการทำ UV Unwrapping เราจะทำเฉพาะตัว Low Poly อย่างเดียวนะครับเวลาทำนะครับสำหรับงาน Hard Surface เหมือนที่ผมบอกไปนะครับให้มาร์กซีนนะครับตัวที่เป็น Sharp Edge นะครับไว้ทั้งหมดนะครับเราสามารถเข้ามาทำทีละตัวแล้วก็เลือกนะครับ Select Sharp Edge นะครับแล้วมันก็จะเลือกให้แล้วเราค่อยมาร์กซีนลงไปแล้วก็มาปรับแต่งทีหลังนะครับว่าตรงจุดไหนเนี่ยเราอยากจะตัดเหมือนเราทำเป็นแพทเทิร์นของผ้านะครับให้จำเอาไว้นะครับไม่ได้ต่างกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับเวลาเราจะ unwrap ให้ UV ทั้งหมดเนี่ยทุกชิ้นเนี่ยรวมมาเป็นชิ้นเดียวนะครับเราก็แค่เลือกทั้งหมดแล้วก็กดUV unwrap นะครับตามนี้นะครับมันก็จะมาอยู่ในหน้าเดียวกันนะครับตัวนี้เนี่ยผมจะยังไม่ลง detail ในเรื่องของรายละเอียดแล้วกันนะครับว่ามันจะส่งผลยังไงแต่ที่สำคัญนะครับที่เราต้องทำก็คือนะครับกด average Iceland scale นะครับแล้วก็ต้อง pack Iceland นะครับเพื่อนะครับเซตค่าเนี่ยให้เราดูนะครับสำคัญก็ตัว margin เนี่ยระยะห่างนะครับระหว่างไอซ์แลนด์นะครับก็เพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับมันจะได้มีระยะห่างที่ดีขึ้นนะครับแล้วลองกดนะครับแพ็กไปแล้วมันก็จะเรียง UV ให้อัตโนมัตินะครับแล้วเราก็ต้องมาเช็คอีกทีนะครับว่าUV ที่เรา unwrap ออกมาแล้วเนี่ยมันดูดีไหมดูโอเคไหมถ้ามันไม่โอเคเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาตอนนำไปเบกได้หรือว่าถ้าเราลืมนะครับ unwrap ในบางจุดไปเนี่ยตัว UV เนี่ยมันก็จะอ่าทับกันมันก็จะซ้อนกันนะครับอันนี้คือหลักการง่ายๆนะครับในการทำ UV unwrapping ขั้นตอนการ Export ไฟล์นะครับเพื่อนำไปเบกในโปรแกรม Substance Painter มีหลักการเดียวกันนะครับสำหรับ Low Poly และ High Poly นะครับอันดับแรกเราเลือกก่อนนะครับแยกเป็น Collection นะครับตั้งชื่อนะครับแต่ละส่วนนะครับใส่ Suffix underscore low สำหรับ Low Poly นะครับไว้ด้านท้ายทุกอันนะครับแล้วก็ถ้าเป็น High Poly เหมือนกันนะครับเป็น Suffix นะครับ underscore high นะครับ underscore high ตัวเล็กนะครับตามนี้ของทุกชิ้นเพื่อให้โปรแกรม Substance Painter เนี่ยมัน matching กันได้ตอนเบกนะครับเสร็จแล้วนะครับเราเปิดแค่ collection เดียวแล้วก็เลือก Object ทั้งหมดนะครับมาที่ไฟล์นะครับกด Export นะครับเป็น FBX นะครับเสร็จแล้วด้านขวานะครับผมแค่เลือกเป็น Mesh อย่างเดียวเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยเราจะไม่ Export ไปด้วยแล้วก็ Limit to Selected Objects นะครับมาด้านล่างนะครับกด Apply Transform ไปด้วยก็ได้นะครับ Animation ไม่ต้อง Geometry ตัวนี้ก็ถ้าจะให้apply modifier ลงไปเลยหมายความว่าถ้าผมอยากให้มัน apply triangulate modifier ไปเลยเนี่ยก็ให้มันถ้าเราก็ต้องมาติ๊กตัวนี้นะครับหรือว่าจะให้มัน triangulate face เองนะครับแต่ว่าผมอยากจะทำตามเนี้ยคือให้ apply modifier ไปดีกว่านะครับแล้วก็กด export ลงไปเลยเวลา export นะครับก็ตัวไหนที่เป็น low poly นะครับก็ underscore low นะครับอันไหนที่เป็น high ก็ underscore high ตามนี้นะครับในโปรแกรม Substance Painter นะครับอันดับแรกเราจะนำไฟล์ FBX ที่เรา export มาจาก Blender นะครับกด New นะครับเลือกไฟล์นะครับตัว low poly นะครับ
document resolution นะครับก็คือจะเป็นความละเอียดระดับไหนผมเลือกเป็น 4K แล้วกันนะครับเสร็จแล้วให้ติ๊กตามนี้เราไม่ใช้ UV Tile นะครับเราถ้าไม่ใช้ UV Tile เนี่ยเราไม่ต้องติ๊กนะครับแล้วก็ตัว Auto Unwrapping ออกด้วยนะครับเพราะว่าเราทำ UV Unwrapping เสร็จเรียบร้อยแล้วส่วนค่าอื่นเนี่ยยังไม่ต้องไปสนใจนะครับกดโอเคได้เลยนะครับ เราก็จะได้ไฟล์นะครับด้านหน้าต่างด้านซ้ายก็จะเป็นไฟล์ของเราส่วนด้านขวาเนี่ยก็เป็น UV ที่unwrap ออกมานะครับเสร็จแล้วเราจะเริ่มต้นด้วยการเบกนะครับ detail นะครับจาก High Poly นะครับเอา ID ตรงนี้ออก position thickness ติ๊กไว้ก่อนก็ได้แต่จริงๆไม่จำเป็นจริงๆก็คือ normal world space normal ambient occlusion แล้วก็ curvature นะครับอันเนี้ยคือ4ตัวเนี้ยสำคัญนะครับเสร็จแล้วมาที่ตรงนี้ high poly parameters นะครับเลือกไฟล์ high poly ตรงเนี้ย cache นะครับก็คือกรงนะครับเหมือนกับเราเบกใน Blender เนี่ยเราจะใช้เป็น automatic อันนี้เป็นฟังก์ชันใหม่นะครับเราใช้เป็น distance based ก่อนแล้วกันแล้วก็ดูนะครับสิ่งสำคัญนะครับถ้า cache เนี่ยมัน เล็กไปเนี่ยมันจะเกิดสีแดงขึ้นมาหมายความว่าตัวเนี้ยdetail เนี่ยจะไม่โดนจับจาก High Poly นะครับให้เราปรับนะครับจนไม่เห็นสีแดงนะครับแล้วก็อย่าปรับจนมันใหญ่เกินไปนะครับเพราะว่าอย่างเงี้ยถ้าใหญ่เกินไป detail เนี่ยจากส่วนเนี้ยก็จะไปโดนส่วนอื่นด้วยมันต้องบาลันซ์กันให้ดีนะครับ ตัว match เรา by mesh name ก็คือตัวนี้นะครับ suffix นะครับที่เราตั้งเอาไว้ตั้งให้ถูกนะครับถ้ามันไม่สามารถ match ได้เนี่ยมันจะขึ้นคำเตือนขึ้นมานะครับให้เราไปแก้ไขให้มันตรงกันนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยให้เป็น super sampling 16x ไปนะครับแล้วก็กด bake ได้เลยอ่า ตัวโปรแกรมก็จะเริ่มเบรกรายละเอียดต่างๆนำมาลงนะครับแล้วก็กด return to painting mode นะครับโอเคตัวเนี้ย low poly เนี่ยก็จะเบรกนะครับพวกedge highlight จาก high poly ลงมานะครับแล้วให้เราเช็คนะครับว่าตรงจุดไหนเนี่ยมันมีปัญหาเรื่อง shading ไหมนะครับหรือว่ามันมีการoverlap ของ normal อย่างเงี้ยมันเบรกลงมาแล้วไม่ดีนะครับแต่เท่าที่ผมดูเนี่ยเนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะครับอาจจะมีตัวนี้เนี่ยเพราะว่าตัว low poly เนี่ยความโค้งมันไม่ไม่มากเท่า high poly มันก็จะเกิดเป็นคลื่นๆเนี่ยจะขึ้นเห็นแบบนี้ได้ชัดนะครับด้านข้างเหมือนกันเดี๋ยวเราจะลองนะครับใส่ material ลงไปนะครับ เราเลือกเป็น Material อันไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันแล้วก็โยนลงไปได้เลยเพื่อเช็กนะครับว่าที่เราเบสลงมาเนี่ยโอเคไหมอันเนี้ยถือว่าโอเคนะครับตรงจุดนี้เนี่ยถ้าเกิดเห็นเป็นอย่างงี้นะครับเราต้องมาปรับโหมดใหม่นะครับ Smart Material แต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับถ้าเราไปใช้อันเนี้ยเป็นแบตเตอรี่ที่ผมซื้อมานะครับมันอาจจะมีความซับซ้อนซึ่งเราต้องไปหาการตั้งค่านะครับเพื่อลบรอยต่อตรงนี้ออกไปนะครับอย่างเงี้ยหายากเราลองไปใช้แบบธรรมดาแล้วกันนะครับอย่างงี้ตัวเนี้ยมันจะปรับการวางนะครับพรอเจกต์ของ UV นะครับให้มันมีความเนียนขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็น Material อื่นเราต้องไปหาการตั้งค่าเองเราดูง่ายๆเราจะเปิดแค่3D Only ก็ได้นะครับแล้วก็ดู
ตรงเนี้ยตรงนี้จะเป็นปัญหาก็เพราะว่าตัว Lopoly เนี่ยมันไม่สามารถรับdetail ของ Hypoly ที่มันมีความโค้งเนียนกว่านะครับแต่ถ้ามองนะครับเวลาเราใส่ Material ลงไปแล้วเนี่ยบางครั้งมันแทบมองไม่เห็นนะครับอันเนี้ยก็เป็นหลักการง่ายๆนะครับวันนี้ผมจะยังไม่สอนวิธีการลง Texture ในโปรแกรม Substance Painter นะครับแต่ว่าจะมาโชว์ให้ดูว่าการเบกเนี่ยเตรียมไฟล์จาก Blender เนี่ย Lopoly Hypoly แล้วก็ย้ายลงมาเนี่ย import เข้ามาใน Substance Painter แล้วทำการเบกเนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับหวังว่าทุกคนจะนำความรู้ไปปฏิบัติได้จริงนะครับไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ